ถึงฉันในอีก5 ปีข้างหน้าฮัลโหลเป็นไงบ้างสบายดีไหมนี่คือจดหมายของเราในวัย21ที่กำลังเรียนจบและเขียนถึงตัวเองในวัย26เอายังสปีดแล้วโอเคมาสวัสดีค่ะเราชื่อพลอยหลายคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะพลอยพิกเกอร์พลอยเด็กที่ชอบเที่ยวจะเรียกว่าเด็กได้อยู่ไหมนะสวัสดีนี่คือช่องพิกเกอร์พลอยชอบเที่ยวชอบเดินทางมีความฝันแต่ก่อนที่เราจะถึงตรงนี้ได้อะเขาก็สับสนมาเยอะนี่คือรูปแรกของเพจเราใช่เมื่อก่อนเพจเราชื่อว่าพอเรียนจบแล้วทำอะไรต่อและนี่ก็คือโลโก้แรกของเราและนี่ก็คือโลโก้ที่3และนี่ก็คือล่าสุดเด็กจบใหม่ที่ไม่รู้ทำอะไรสับสนจนสร้างเพจแล้วก็ไปเที่ยวจนมีคนติดตามเยอะมากๆถึงแม้ว่าจะเป็นเวลา3 ปีแต่มันก็เปลี่ยนตัวเราไปเยอะเหมือนกันแฮะจนบางทีเราก็ลืมความสดใสของเราเมื่อก่อนว่าเราเป็นยังไงนะการโตเป็นผู้ใหญ่มันก็ยากเหมือนกันแฮะเราจะเริ่มต้นจากอ่านแคปชั่นแรกในเพจเราว่าตอนที่เราสร้างเพจแรกๆอ่ะเราเขียนอะไรไปไว้บ้างแล้วเราก็จะลองอ่านจดหมายของเราในวัย21ที่เขียนให้เราในอีก5 ปีข้างหน้าซึ่งนั่นก็คือตอนนี้ไม่คิดว่าจะร้องไห้เลยอ่ะแล้วในที่สุดคลิปนี้ก็เกิดขึ้นนะคะคือจริงๆแล้วอ่ะคลิปเนี้ยเราจะถ่ายมันมาตั้งแต่ตอนวันเกิดเราแล้วตั้งแต่วันที่เราอายุ26แต่เราอ่ะไม่มีเวลาสักทีทุกคนเชื่อปะคือตั้งแต่26ปุ๊บอ่ะเรามีไปแบบหลายที่มากหลายประเทศมากจนเราก็แบบว่าไม่มีเวลาอ่านแล้วก็ใจหนึ่งอ่ะมีความแอบรู้สึกกลัวในการเปิดจดหมายฉบับนี้มากๆเพราะว่าไม่อยากรับรู้อดีตเราแล้วว่าเราอ่ะเคยเป็นมายังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้ไหนๆก็มีเวลาว่างก็เลยคิดว่าในบรรยากาศฝนตกแบบนี้เราจะมาลองย้อนอดีตของเราเมื่อก่อนกันว่าพิกเกอร์พลอยกับพอเรียนจบแล้วเป็นมายังไงนะคะมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการเปิดเพจของเราออกมานะคะแล้วมาดูกันว่าแคปชั่นแรกรูปโปรไฟล์แรกที่เราตั้งไว้อะเราเขียนไปว่าอะไรนะโอ้ยไม่ชอบอ่านอะไรอย่างนี้เลยอะมารูปแรกของเพจโอ้ my god เป็นตอนแรกคือตอนแรกที่ทุกคนถ้าใครติดตามเพจเรามาตั้งแต่เวอร์ชันแรกนะคะจริงๆแล้วพิกเกอร์พลอยเนี่ยชื่อจริงๆของมันก็คือพลอยเรียนจบแล้วทำอะไรต่อเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วหลังเรียนจบอะเราทำได้หลายอย่างมากเลยอะแต่เราชอบทำอะไรบ้างวะแบบจริงๆแล้วที่มันทำเป็นอาชีพได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจตัวเองเว้ยเราก็คงเป็นเหมือนหลายๆคนที่เป็นเด็กจบใหม่ที่แบบยังไม่รู้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยสร้างเพจนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการแชร์ประสบการณ์ตัวเองลงไปในเพจนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจให้เพจนี้เป็นเพจท่องเที่ยวแต่อย่างใดเราก็เลยจะมาลองอ่านดูนะคะว่าความตั้งใจแรกของเรากับโพสต์แรกที่เราโพสต์ลงเพจกับแคปชั่นแรกเราเขียนว่าอะไรบ้างเพจนี้เป็นที่จดบันทึก1 ปีหลังเรียนจบของน้องพลอยเองเราเองบอกกับตัวเองว่าจะให้เวลาตัวเอง1 ปีเต็มตามหาสิ่งที่ชอบสิ่งที่เราจะอยู่กับมันไปตลอดชีวิตใน1 ปีนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างยังไงก็ขอตั้งเพจนี้เป็นเหมือนเชื้อเพลิงในการจุดไฟตัวเองออกไปทำสิ่งใหม่ๆเชื้อเพลิงที่จะเป็นแรงผลักดันให้เราไม่ยอมหยุดเฉยๆไอ้พลอยออกไปหามันออกไปค้นหาซะว่าชีวิตแกต้องการอะไร1 ปีเท่านั้นนะเว้ยรู้สึกฮึกเหิมแค่นี้ก็จะร้องไห้แล้วคือสมัยนั้นน่ะมันเครียดมากแล้วเราก็เหมือนแบบตอนแรกเราจะเรียนต่อป.โทใช่ป่ะเพราะเรารู้สึกว่าไม่อยากเป็นเหมือนคนที่ไม่มีอะไรทำแบบไม่มั่นใจในตัวเองมากๆอะไรเงี้ยจนกระทั่งเราตัดสินใจทำแกปเยียร์แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะทำเพจเนี้ยเป็นเวลา1 ปีเท่านั้นที่เราจะทำให้สุดโพสต์หลายๆอย่างเกี่ยวกับการตามหาตัวเองตลอด1 ปีเต็มอะไรเงี้ยแล้วเราก็เดินทางไปทางไซบีเรียที่ทุกคนได้ดูกันนะคะจนมันไวรัลมากๆแล้วมันก็ทำให้ยอดติดตามเราเนี่ยจากหลักหมื่นอะตอนแรกอะคือหลักพันแล้วขึ้นมาเป็นหลักหมื่นตอนที่ไปครูบ้านนอกใช่ปะแล้วจากหลักหมื่นขึ้นมา100,000ภายใน1 อาทิตย์
คือมันคือจุดเปลี่ยนมากๆแล้วมันก็เหมือนเราโดดลงไปในแบบกระแสน้ำที่มันไหลมาจนทุกวันนี้ที่เราก็ยังคงทำสิ่งนี้กับเพจนี้อยู่แล้วนี่ก็คือโพสต์แรกในความตั้งใจแรกของเรากับภาพกระดาษโพสต์อิทที่รุ่นพี่เราอ่ะเป็นคนเขียนแล้วก็แปะหน้าตู้เย็นรุ่นพี่เราก็แบบเนี่ยก็เหมือนแบบเขียนให้แม่ฝากแม่ไว้อะไรเงี้ยว่าพอเรียนจบแล้วทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นข้อความแรกที่เราเขียนลงเพจของเราและแล้วมันก็มาถึงจริงๆหลังจากที่เราอ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะมาอ่านจดหมายที่เราเขียนเอาไว้ในช่วงนั้นกันว่าเราอะเขียนอะไรไว้บ้างคือจริงๆแล้วการเขียนจดหมายเนี่ยไม่ใช่ไอเดียที่เราตั้งใจจะเขียนนะแต่มันคือไอเดียของรุ่นพี่เราอีกแล้วบอกว่าพลอยวันเกิดปีเนี้ยพี่ให้ของขวัญพลอยได้ไหมคือการให้พลอยอะเขียนจดหมายให้ตัวเองในอนาคตอีก5 ปีข้างหน้าตอนแรกบอกว่าโอ้พี่ดราม่าว่ะแล้วแฟนตาซีอะไรเงี้ยไม่เอาเขาบอกว่าเชื่อพลอยจดหมายเล่มนั้นน่ะมันจะมีผลและมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พี่อ่ะคิดให้พลอยได้ในวัย26ที่พลอยจะเปิดแล้วเขาบอกว่าแต่ข้อแม้คือพลอยต้องห้ามเปิดมัน5 ปีตลอด5 ปีห้ามแตะมันอีกเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดูนะคะว่าจดหมายอันนั้นน่ะเขียนอะไรไว้บ้างในวันนี้นี่แหละจำไม่ได้ด้วยว่าเขียนยาวขนาดไหนแต่น่าจะเขียนไม่ได้ยาวมากนะ จำได้ไหมว่าเกี่ยวอะไร จำได้ลางๆดีกว่าจำได้ว่าเกี่ยวกับรักครั้งแรกด้วย อุ้ยเจอแล้วเอ้ยฉันเขียนเลยว่าเปิดในปี 2566นะเจ้าพลอยแล้วก็พร้อมกับหน้ายิ้มโอเคมาทำไมตื่นเต้นขอถ่ายวิดีโอไว้ด้วยถึงฉันในอีก5 ปีข้างหน้าฮัลโหลเป็นไงบ้างสบายดีไหมเราไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเธอเป็นยังไงบ้างอยู่ที่ไหนทำอะไรมีความสุขดีไหมแต่ตอนนี้เรากำลังสับสนกับชีวิตตอนนี้มากๆเลยเราไม่รู้ว่าเราควรไปทางไหนดีตอนนี้เธอคงตัดสินใจได้แล้วเนาะโอ๊ยหวังว่าถ้าไม่ใช่ดาราก็คงทำอะไรสักอย่างที่มีความสุขมากแน่ๆไม่คิดว่าจะร้องไห้เลยอะ อันนี้ปลื้มปิ่มที่เขียน ไม่รู้สึกอะไรอยู่เลยแต่ไม่คิดว่าจะร้องไห้เลยอะในตอนนี้เราอยากถ่ายรูปไม่รู้เธอตอนนั้นได้ถ่ายรูปเป็นอาชีพปะนะแต่ถ้าเธอได้ทำอยู่จริงๆอยากให้เธอรักษามันไว้มันอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่เธออยากเรียนรู้มันจนไม่รู้สึกเบื่อตอนนี้ชีวิตเรามีความสุขมากๆเลยมีทุกคนครบหน้าครบตาป้ามาพี่พิมพ์พี่แพรถ้าถึงตอนนั้นครอบครัวเรายังอยู่ครบรักษาดูแลทุกคนให้ดีๆนะโดยเฉพาะป้าเพราะตอนนั้นป้าคงแก่ขึ้นมากแล้วโทษถามไทยแกเยอะๆล่ะตอนนี้เรามีชีวิตที่เพอร์เฟกต์มากๆไม่เคยผิดหวังเลยไม่เคยเสียใจให้กับอะไรนอกจากการสูญเสียนะเพราะฉะนั้นมันไม่ผิดเลยที่ตอนนี้เธออาจจะท้ออยู่เสียใจกับบางอย่างหรือล้มเหลวเพราะมันคือบทเรียนของชีวิตที่เธออาจจะไม่เคยสัมผัสมันทำให้เธอโตขึ้นและเข้มแข็งนะเราจะไม่บอกให้เธอสู้ๆเราอยากให้เธอเรียนรู้ความเจ็บปวดเสียใจผิดหวังให้มากที่สุดเธอจะได้มีภูมิคุ้มกันและเรียนรู้วิธีจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้มันคือโอกาสที่ดีของเธอนะและถ้าเธออยากทำอะไรจงทำมันซะถ้าล้มเหลวก็เริ่มใหม่แต่เธอตั้งมั่นนะว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เธอชอบจริงๆถ้าอาชีพในตอนนั้นของเธอไม่มีความสุขก็ออกมาทำในสิ่งที่เธอชอบนะเริ่มตอนนี้ก็คงไม่สายหรอกเธอในตอนเนี้ยเป็นคนที่สดใสและมองโลกในแง่บวกมากๆเลยนะอยากให้เธอยังคงเก็บรักษาข้อนี้ไว้เพราะมันเป็นข้อที่ดีของตัวเธอที่เธอเป็นคนที่สดใสคนที่อยู่ด้วยก็จะสดใสตามเราชอบเห็นคนสดใสนะยิ้มเยอะๆหัวเราะให้กับเรื่องโง่ๆเรารู้สึกซาบซึ้งในสิ่งเล็กน้อยในแต่ละวันเหมือนแกเราเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะในส่วนเรื่องของความรัก โอ๊ยไม่อยากอ่านเลยในส่วนเรื่องของความรักตอนนี้ไม่รู้ว่าเธอตอนนั้นชอบใครคบใครหรือแต่งงานไปแล้วแต่เราคิดว่าคงจะไวไปแต่เราอยากให้เธอจำข้อนี้ไว้ถ้าจะมีแฟนทั้งทีต้องมีแล้วดีกว่าอยู่คนเดียวอยากให้ความรักปิดตาเรานะเธอต้องอยู่ในความเป็นจริงอย่าคิดไปเองคนนั้นต้องรักเธอช่วยเหลือและดูแลเธอได้รักครอบครัวเธอ
เราในตอนนี้ก็คงแนะนำเธอได้ไม่มากเพราะเราก็ไม่เคยชอบใครแต่ตอนนี้เราเริ่มชอบคนคนหนึ่งอยู่ ไม่รู้คนคนนั้นจะอยู่กับเธอในอนาคตตอนนั้นไหมแต่ตอนนี้เขาเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะแต่ถ้าเธอยังโสดมันเป็นเรื่องที่ดีที่อยู่คนเดียวเป็นเรื่องปกติที่เธอชินแล้วนี่จริงไหมโอ้ยเอาเป็นว่ามีความสุขเยอะๆนะอย่าลืมความฝันของเธอว่าเธอรักถ่ายรูปเธออยากไปเที่ยวรอบโลกเธออยากไปดูหมีขาวที่ขั้วโลกเหนือเธออยากไปมาชูปิชู ได้ไปแล้วนี่ ดูออโรราแล้วก็หลายๆที่ทำมันให้ได้นะแล้วก็เธอรักในการช่วยโลกร้อนช่วยเหลือคนยากไร้เก็บความดีนี้ของเธอไว้ดีๆมันคือข้อดีของเธอไม่ว่าตอนนี้เธอจะลำบากแค่ไหนแต่เธอต้องห้ามตายนะเธอต้องสู้ชีวิตอะมันสนุกจะตายสดใสเข้าไว้ถึงตอนนั้นไม่มีใครที่รักเธออย่าลืมเราคนนี้ที่รักเธอนะก็คือรักตัวเองเยอะๆนะพลอยไวลินเตอร์ประภาพรวันที่10 เดือน 3 ปี 2561เขียนตอนตี 2:32 นาทีไม่คิดเลยว่าจะร้องไห้ให้กับคลิปนี้ทุกคนเราเปลี่ยนไปเยอะจริงๆอะคือเราไม่สามารถเขียนบทความในตอนเนี้ยไม่มีทางที่เราจะเขียนความสดใสในบทความพวกนี้ได้เลยอะหลายๆอย่างมันแบบมันคือเราในเวอร์ชันที่เป็นนักศึกษาที่แบบกำลังมีความฝันมีความตั้งใจมีความสุขกับทุกๆวันฉันมีความสุขมากเลยนะวันนี้มันยังถูกเขียนไว้อยู่ในนี้แล้วก็ความสับสนของเราในเรื่องของแบบดาราอาชีพหรืออะไรเงี้ยมันยังเป็นความแบบความเป็นพลอยใน5 ปีที่แล้วไว้มากๆอยู่เลยอะไม่คิดเหมือนกันนะว่าเราในวัยตอนนั้นอะจะเขียนข้อความสอนเราในวัยนี้ จำไม่ได้เลยว่าฉันน่าจะเขียนข้อความสั่งสอนตัวเองเอาไว้ว่าแบบจำไว้นะว่าแกคือคนนั้นคนนี้อย่าลืมละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าแบบเราเขียนมันว่าแบบเรารักการถ่ายรูปมากแค่ไหนเราเขียนว่าเราอยากไปเที่ยวรอบโลกเราอยากไปมาชูปิชูแล้วเราทำมันได้แล้วอะในวัย26ตอนเนี้ยแต่ว่าถึงแม้ว่าอาจจะเหลือหมีขั้วโลกเหนือกับดูอโรราก็ตาม แต่ว่า2 อันนี้เราคิดว่าเราจะเก็บไว้ทำตอนแก่เพราะเรากลัวว่า เฮ้ยไม่ต้องแก่หรอก เรากลัวว่าถ้าเราทำความฝันเราจบภายในแบบ30 ปีเรากลัวว่าเราจะไม่มีเป้าหมายในการแบบใช้ชีวิตที่อยากจะไปแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าไอ้คำถามที่ว่าหวังว่าเธอจะทำงานในสิ่งที่เธอฝันแล้วเธอชอบนะไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่ซึ่งไม่รู้จริงๆแล้วตอนเนี้ยไอ้สิ่งที่เราไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่อ่ะมันคือการทำสิ่งที่เราชอบคือการเที่ยวแล้วก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็มีรายได้จากความฝันที่เราอยากทำไม่รู้เลยว่าตอนนั้นที่เราสับสนอยู่อ่ะชีวิตเราตอนเนี้ยมันจะมาตามความฝันได้เหมือนทุกวันนี้อะไรเงี้ยอะในมุมมองแกในเมื่อแกเนี่ยเป็นคนเดียวที่นั่งอยู่ตรงนี้หลังกล้องแล้วเป็นเพื่อนเราสมัยมหาลัยแกบอกได้ไหมว่าฉันในตอนนั้นน่ะกับฉันในตอนเนี้ยมีความเหมือนและต่างอะไรกันบ้าง หน้าตาแล้วหนึ่ง เอ้ยทำไมอ่ะสวยขึ้น ถ้าเห็นแกแล้วก็ติ่งๆเนี่ยแบบที่แบบใส่แว่นโตๆนั่นนะเดินเข้ามาหาอะไรเด็กเรียนกูรู้แค่เรียนอะ จริง โตขึ้นเยอะ เป็นสาวสวย ไอ้เรื่องนั้นมันเรื่องปกติอยู่แล้ว แกชมฉันเหรอ นิสัยได้คือเริ่มเป็นไบโพล่าเยอะ ทำไมอ่ะ อารมณ์เปลี่ยนแปรปรวน เริ่มโตเริ่มมีความรับผิดชอบเริ่มมี ความเครียดเข้ามาแหละเรื่องแบบการทำงานแล้วฉันสดใสเหมือนเมื่อก่อนไหม บางครั้ง สดใสเหมือนสมัยฉันอยู่มหาลัยหรือเปล่า ไม่เหมือนเรียกว่าแตกต่างดีกว่าเพราะตอนนั้นแบบยังไม่มีความฝันอะไรเยอะแยะเหมือนแบบอยากจะไปทั่วโลกเลยตอนปี 1ยังไม่คิดใช่ไหม ตอนปี 1ยังไม่คิดเรื่องแบบชอบเที่ยวขนาดนั้น ยังเรียนอยู่ยังตั้งใจเรียนเพิ่งแบบปี 1สาย แล้วยังไงแต่ฉันปี 3 ปี 4ฉันก็เริ่มแล้วนะ ๆเริ่มแบบอยากจะไปนู่นไปนี่แล้วนะเริ่มไม่อยู่บ้านแล้วนะ จริงแค่4 ปีในมหาลัยก็เปลี่ยนตัวเองเหมือนกันเนาะแกนั่นแหละเป็นคนที่ชวนฉันไปเที่ยวภูกระดึงเชียงคานพาฉันไปแบกเป้ไปบาหลีเพื่อนเนี่ยแหละเป็นตัวชักจูง เป็นคน นะ จัดทริปเองด้วยนะมาหลีเนี่ย ได้ตั๋วถูกครั้งแรกเลยเก่งด้วยมัวเลย7 วัน แต่สนุกปะล่ะก็สนุก สนุก แล้วถ้าให้คะแนนเปอร์เซ็นต์เต็ม100%อะระหว่างฉันอะตอนนั้นกับฉันตอนเนี้ยมีความเหมือนกันกี่เปอร์เซ็นต์ 50แล้วกัน จริงเหรอฉันเปลี่ยนไปแบบ 50% เลยเหรอ ตอนนั้นก็ยังเด็กป่ะตอนนี้ก็โตแล้ว จริง จะ30แล้ว
ยังไม่30 26อยู่เลย ก็หมายถึงว่าในอายุแบบทำงานแล้วแล้วแกคิดไหมว่าโตมาอีก5 ปีข้างหน้าฉันจะเป็นแบบนี้ไม่มีใครคิดหรอกไม่มีใครคิดตัวแกก็ไม่คิดอ่ะเพราะฉันจะแบบมีคนติดตามเป็นล้านคนอะไรอย่างเงี้ยหรอจะมานั่งเขียนจดหมายอย่างนี้อ่ะน้องตอนนั้นเราก็ไม่คิดหรอกว่าจะแบบมีงานทำแบบนี้ทำไปเป็นนักท่องเที่ยวที่มีตังค์ไม่เคยคิดว่าจะทำ YouTube เลยจริงตอนนั้นเนี่ยจะเป็นแบบเพิ่มกับทำหนังอยู่เลยยังคือบอกแค่ว่าแกอยากเป็นครูสอนศิลปะเด็กนักเรียนอยู่เลยไม่ใช่ตอนนั้นอยากเป็นครูที่เป็นครูบ้านนอกครูบ้านดอยพอพูดถึงอ่ะคือฉันน่ะจำได้ว่าสมัยก่อนที่ฉันเรียนอ่ะฉันน่ะชอบกินช็อกโกแลตมากตอนนั้นน่ะมันเครียดในแบบเวอร์ชันเด็กนั่นแหละแล้วฉันก็ชอบกินไอ้เจ้าตัวเนี้ยเจ้าขายของเป็นปะวะเราก็ต้องขายปะวะ ไม่คือเอาตรงๆทุกคนตรงๆเลยนะเฮอร์ชี่อ่ะเขาติดต่อมาให้เราทำคลิปเกี่ยวกับแบบตัวเองใช่ปะเราก็เลยมานั่งทำเปิดกฎหมายอันนี้แล้วเรารู้สึกว่าคอนเซ็ปต์ของเฮอร์ชี่ตอนนี้มันตรงกับสิ่งที่เราจะทำเราก็เลยเอามาทำในคลิปนี้เราอ่ะมีความทรงจำกับมันมากก็คือเราอ่ะเคยกินเฮอร์ชี่ไปร้องไห้ไปตอนเรียนคือตอนนั้นอ่ะฉันอ่ะอันนี้คือเรื่องจริงอะนะแบบไม่ใช่พูดขายของแต่ว่าฉันอ่ะตอนนั้นอ่ะฉันเหมือนน่าจะเสียใจเครียดอารมณ์แบบทำหนังคนเดียวอ่ะแล้วเพื่อนเช็คอินร้านเหล้าอ่ะตอนนั้นน่ะเก็ตป่ะแล้วฉันก็แบบเชื่อเลยเนี่ยฉันนั่งเขียนสคริปต์งานนั่งตัดต่อเขียนบล็อกช็อตสตอรี่อะไรเงี้ยคนเดียวอ่ะแล้วฉันก็ร้องไห้เว้ยแล้วตอนนั้นน่ะฉันเป็นคนที่ต้องมีช็อกโกแลตติดตู้เย็นตลอดเวลาเพราะว่าฉันเป็นคนเครียดง่ายเฮอร์ชี่อ่ะเป็นหนึ่งในช็อกโกแลตที่ฉันกินประจำก็คือตอนนั้นฉันก็คว้าเฮอร์ชี่เว้ยแล้วก็กินแบบจนหมดแท่งอ่ะภายในไม่กี่นาทีเพราะฉันแบบเครียดมากเพราะว่าตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าการกินช็อกโกแลตทำให้ฉันอ่ะหายเครียดแล้วรู้สึกดีได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ต้องมีช็อกโกแลตติดกระเป๋าตอนนั้นนะฉันกินตอนร้องไห้ใช่ปะแต่ตอนเนี้ยฉันกินเฮอร์ชี่เพราะอะไรรู้ปะตอนไปเที่ยวฉันกินเฮอร์ชี่เป็น energy bar แบบไปเที่ยวแล้วอยากกินอะไรที่มันหวานๆก็ซื้อเฮอร์ชี่มากินคือมันแค่ขนมอะแต่ละช่วงเวลามันก็กินในกรณีที่ต่างกันตอนนั้นกินตอนเรียนเครียดทำงานคิดงานไม่ออกร้องไห้กินเฮอร์ชี่ตอนนี้กินอะไรกินตอนไปเที่ยวแล้วใครจะไปคิดว่าไปเที่ยวคือการทำงานฉันก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้เราคิดถึงแล้วมันเป็นการที่มันอยู่กับเราในทุกช่วงเวลาจริงๆทุกคนซึ่งแบบเรารู้สึกว่าเวลากินมันเหมือนแบบเวลาเราเหนื่อยๆมันก็เติมความหวานเติมความสุขเรากลับมาซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรสครีมมี่มิลค์ช็อกโกแลตนะคะเราจะมาชิมในวัย26กับการถ่ายคลิปแล้วก็กินเฮอร์ชี่ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไปนะคะพร้อมน้ำตาอีกแล้วแต่เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติดีใจจึงจ้านี่อร่อยเหมือนเดิมไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนอารมณ์แบบไหนจะสนุกเศร้าเฮฮาเฮอร์ชี่ก็ยังคงอร่อยเสมอด้วย4รสชาติที่คุ้นเคยอย่าง Creamy Milk Chocolate Cookie and Cream Creamy Milk Chocolate with Whole Almond และ Dark Chocolate ที่แสนอร่อยเข้มข้นที่มาพร้อมกันในแบบบาร์จะผ่านไปกี่ปีเฮอร์ชี่ก็พร้อมที่จะเปลี่ยนหมวกของทุกคนให้สดใสในชีวิตขึ้นมาโอเคเอาเป็นว่าก็หลังจากที่เราได้อ่านข้อความในนี้กันเรียบร้อยแล้วแล้วก็คงถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เราจะอัดวิดีโอนี้ถึงเราในวัยเชี่ยไม่อยากจะพูดเลย5 ปีอ่ะ31ว่าแต่ฉันต้องร้องไห้แน่เลยอ่ะฉันไม่อยากร้องไห้แล้วอ่ะเพราะว่าฉันไม่คิดเลยว่าไอ้จดหมายเล่มนี้มันจะมีผลกับฉันในปัจจุบันได้เลยอ่ะไม่คิดเลยว่าตอนนั้นน่ะเด็กอายุเท่าไหร่21เด็กหัวติ่งเด็กติ่งคนนั้นน่ะมันจะมาเขียนข้อความให้ฉันในวัย26ร้องไห้ได้ขนาดเนี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองอัดคลิปถึงเราในวัย31โอเคก็หวัดดีพลอยในวัย31นี่ก็คงจะเป็นพลอยในวัย26ไม่รู้จะพูดอะไรไม่ได้ซ้อมมาก่อนแล้วก็ไม่ได้คิดมาก่อนด้วยว่าแบบต้องพูดอะไรวะเอาเป็นว่าตอนนั้นแกก็คงจะแก่มากๆไม่ใช่โตมากๆเนาะแต่ว่าแกคงจะแก่มากๆแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าแกจะแต่งงานหรือยังก็คงเขียนเหมือนในจดหมายเล่มเนี้ยในวัย21ไม่รู้หรอกว่าแกมีแฟนมีอะไรแต่งงานหรือยังแต่ก็คิดว่าแกควรจะแต่งงานได้แล้วนะเพราะว่ามันก็31แล้วเข้าใจเปล่า
ก็แต่ว่าถ้าแกยังไม่แต่งงานหรือว่าแกผิดหวังจากความรักมันไม่เสียหายเลย เพราะว่าในวัยของเราตอนเนี้ยเราอยู่คนเดียวได้สบายมากแกเป็นคนเก่งแกเป็นคนเข้มแข็งแกไปเที่ยวคนเดียวได้ทั้งอเมริกาใต้เนปาลหิมาลัยแกทำคนเดียวได้เพราะฉะนั้นถ้าตอนนั้นแกอาจจะผิดหวังจากความรักหรือยังไม่แต่งงานไม่เป็นไรแกอยู่คนเดียวได้แล้วแกก็มีความสุขด้วยตัวแกได้เหมือนกันฉันเชื่ออย่างนั้นนะในวัยนี้ แล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่แกทำในวัย26ตอนเนี้ยแกอาจจะมีความสุขบ้างมีความท้อบ้างเครียดบ้างแต่ในวัยตอนนี้ของแกมันก็คือวัยที่แกกำลังจะตั้งใจเพื่อที่อยากจะให้ชีวิตแกตอนนั้นนั่นแหละมั่นคงขึ้นตอนนี้แกเหนื่อยมากเลยเว้ยตอนนี้แกแบบทำงานทุกวันตอนนี้แกมีหนัง2เรื่องแกกำลังแบบมีรอบสื่อเยอะมากแกออกงานทุกวันแกทำงานทุกวันเพื่อหวังว่าตอนนั้นน่ะแกจะเครียดน้อยลงแกจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นแกจะมีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้นถ้าแกมีลูกแล้วนะแล้วก็แกจะมีเวลาอยู่กับป๊ากับม้ามากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าตอนนั้นที่แกฟังอยู่แล้วแกยังบ้างานยังทำงานอยู่เหมือนทุกวันนี้ก็อยากจะให้แกเผาๆลงเพราะความหวังของฉันในตอนนี้ที่ฉันนั่งถ่ายคลิปทำงานอยู่ตอนเนี้ยเพราะฉันหวังว่าอนาคตจะให้แกทำงานน้อยลงแล้วก็อยากให้แกรู้ไว้ว่าอย่าบ้างานอย่าบ้าเที่ยวอย่าบ้าตามหาชีวิตมากนักเพราะชีวิตของฉันที่ฉันรู้สึกในตอนเนี้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะมากเว้ยมันมีครอบครัวมีเวลาให้ป้าเยอะๆมีเวลาให้ม้าเยอะๆเพราะไม่รู้ว่าตอนนั้นป้ายังจะอยู่ไหมเพราะมันก็อีก5 ปีเนาะป้าก็น่าจะ80แหละก็ตอนนี้เราให้อีกแล้วตอนนั้นก็อาจจะมานั่งร้องไห้ก็ได้ ตอนนั้นอาจจะนั่งร้องไห้เหมือนกันตอนนี้แกจะร้องไห้อยู่ใช่ปะ ก็ตอนนี้เราก็พยายามที่จะมีเวลาให้กับป๊ามากขึ้นอยากพาป๊าไปเที่ยวเยอะๆก็ถ้าตอนนั้นป๊ายังอยู่ก็หวังป๊าจะแข็งแรงดีแล้วแกก็จะเป็นคนที่ดูแลป๊าได้ดีอย่างเช่นตอนนี้เช่นกันหวังว่าแกจะมีบ้านหลังใหญ่ๆให้ป๊าอยู่ให้ป๊าสบายมีคนขับรถให้ป๊าได้นั่งมีแม่บ้านทำอาหารให้ป๊ากินมีหลายๆอย่างที่แกตั้งใจแล้วแกเหนื่อยตอนเนี้ยเพื่อที่อนาคตแกจะได้สบาย ฉันหวังว่าอย่างนั้นนะฉันพูดตามตรงแล้วก็แต่ถ้าอนาคตแกมันไม่มีอย่างนั้นเลยไม่เป็นไรเหมือนกันแกไม่ต้องเครียดเลยว่าแกไม่ได้ทำตามความฝันเหมือนที่แกตั้งใจตอนนี้ไหวเพราะฉันรู้สึกว่าแกอยู่กับมันได้แล้วแกมีความสุขกับสิ่งเล็กๆได้ไม่แน่อนาคต5 ปีตอนนี้ที่แกฟังอยู่แกอาจจะมีบ้านอยู่เชียงใหม่เลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่งแล้วอยู่คนเดียวบนดอยก็ได้แกจะไปถึงจุดนั้นได้เลยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันก็หวังว่าแกจะมีความสุขในสิ่งที่แกเลือกแล้วก็ตอนนี้เรามีออฟฟิศตอนนี้เราถ่ายกันที่ออฟฟิศที่มีทีมงานป้อมีตั้มมีพี่ปืนมีปันมีทีมงานอยู่4 คนก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นพิกก็พอที่แกตั้งใจไว้มันจะไปเติบโต10 คน20 คนหรือเติบโตยังไงหรือไม่มีออฟฟิศแล้วไม่รู้แต่การที่แกมีพื้นที่ตรงเนี้ยมันทำให้แกมีความสุขแล้วแกก็เติบโตขึ้นมาแกได้รู้จักการบริหารคนแกได้รู้จักการอยู่ร่วมกับการทำงานได้อย่างจริงจังมากขึ้นมันก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเหมือนกันเพราะตอนเนี้ยฉันก็กำลังเรียนรู้กับการทำออฟฟิศอยู่เหมือนกันและฉันก็กำลังสนุกกับมันมากแล้วตอนนี้ฉันก็ยังมีความฝันที่ฉันอยากทำเยอะเหมือนกันไม่รู้ว่าตอนนั้นแกจะได้ทำมันหมดหรือยังเพราะฉันก็ไม่คิดว่าในวัยนี้ฉันจะทำความฝันในวัยที่ฉันอายุ21ได้มากขนาดนี้เช่นกันแต่ฉันจะบอกเอาไว้เผื่อว่าอนาคตแกทำมันแล้วแกจะได้ภูมิใจกับสิ่งที่แกมีความฝันและแกได้ทำตามมันตอนนี้ฉันมีความฝันว่าฉันอยากไปขั้วโลกเหนือไปดูหมีขาวไปอันตาร์กติกาไปดูเพนกวินแล้วก็ฉันอยากพาที่บ้านไปดูแสงเหนือออโรราฉันอยากจะไปพาป๊าไปอียิปต์ฉันอยากจะนั่งรถไฟไปหลังคาโลกฉันอยากจะหมดแล้ว ในเรื่องของการท่องเที่ยวฉันอยากจะเที่ยวอีกเยอะมากๆฉันอยากจะไปรอบโลกแล้วก็ฉัน
อยากจะมีโรงแรมเล็กๆสำหรับนักเดินทางได้วางเป้นอนในพื้นที่ที่สบายใจอาจจะเป็นโฮสเทลเล็กๆที่เชียงใหม่หรือโฮสเทลเล็กๆที่กรุงเทพแต่นี่คือความฝันของฉันเราก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่มีคุณค่ากับสังคมฉันอยากให้แกตอนนั้นไม่รู้แกตอนนั้นลืมมาตอนนี้หรือยังแกอาจจะเป็นคนที่ไม่สดใสเท่าตอนนี้อีกกว่าเดิมก็ได้แต่ฉันอยากจะเตือนแกว่าฉันเนี่ยตอนเนี้ยฉันอยากให้แกแบบตายไปแล้วไม่เสียเปล่าเกิดมาทั้งทีมีคุณค่าต่อโลกไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเยอะแค่เป็นคนเล็กๆคนหนึ่งที่แบบทำมาเล็กๆที่ช่วยเหลือโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะโลกร้อนเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องเด็กเรื่องการศึกษาแล้วก็หวังว่าตอนนั้นแกยังทำงานแสดงอยู่เพราะมันก็ยังเป็นสิ่งที่แกรักคำตอบที่ฉันให้ได้คือแกรักในการแสดงและแกก็รักการถ่ายภาพยนตร์การเป็นตัวละครตัวหนึ่งไม่รู้ว่าตอนนั้น31แกจะเล่นบทแม่ก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกัน ก็ประมาณนั้นแล้วก็ขอให้แกมีความสุขมากๆแต่ฉันรู้ว่าคนอย่างแกมันเครียดอยู่แล้วแหละแกเป็นคนที่แบบท้อบ้างสุขบ้างแต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันดีใจที่ฉันเป็นฉันในทุกวันนี้และฉันก็คิดว่าแกควรจะดีใจที่แกเป็นแกในทุกวันนั้นเช่นกันก็ประมาณนี้น่าจะหมดแล้วล่ะมั้งตอนนี้แกทำ YouTube แกเป็นไงบ้างวะ 10 ล้านซับยังตอนที่ดูอยู่คลิปเนี้ยวันกลับมาดูคลิปเนี้ย10 ล้านซับยัง ไม่จำเป็นเลยฉันรู้ว่าแกไม่ได้คาดหวัง10 ล้านซับหรอกแกก็ดีใจตั้งแต่ล้านแรกแล้วแหละก็แต่ก็ไม่รู้ว่าแกจะเติบโตไปด้านไหนก็อย่าลืมเปิดมาดูคลิปนี้นะแล้วก็ยิ้มยังยิ้มหน่อยยิ้มเร็วยิ้มเยอะๆแล้วนะตอนนี้คนซับเท่าไหร่ตอนนี้คนซับใกล้จะ1 ล้านแหละ 965,000 คนตอนนั้นอาจจะล้านไปแล้วหรืออาจจะ2 ล้านไม่รู้ ภายในสิ้นปีนี้ของผมอาจจะ1 ล้านเป๊ะใช่ภายในสิ้นปีนี้ก็อาจจะ1 ล้านแล้วก็หลังกล้องตอนนี้ก็ยังมีบอมอยู่บอมก็เป็นเพื่อนมหาลัยเป็นตากล้องให้เราตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าในตอนนั้นอาจจะมีบอมอยู่ในชีวิตแกหรือเปล่านะแต่ก็นั่นแหละตัวป่วน โอเคก็หวังว่าแกจะมีความสุขดีนะนี่ก็เป็นข้อความจากฉันพลอยพิกเกอร์พลอยในวัย26ที่ยังสวยใสแล้วก็เปล่งปลั่งเป็นสาววัยรุ่นอย่างนี้ เห็นไหมฉันยิ้มได้ขนาดนี้ตอนนั้นแกก็ต้องยิ้มบ้างโอเคเปล่านั่นแหละพอแล้วมีความสุขมากๆนะขอให้ข้อความนี้ฝากไปถึงเจ้าคนเก่งในอนาคตนะจากพลอยถึงเจ้าพลอย Better You Version เปิดโหมดปังกับ Hershey